เสียงนกรบกวนสมาธิการเรียนของนักเรียนไหมคะ มีผลนะครับนกเนี่ยนะครับเวลามันอยู่หรือว่าสร้างรังเนี่ยมันก็จะมีเสียงเล็กๆน้อยๆนะครับทำให้นักเรียนในเวลาเรียนในห้องเรียนเนี่ยหรือว่าอาจารย์สอนนะครับก็จะมีเสียงรบกวนนะครับวิธีที่ป้องกันได้ก็คือติดตะข่ายอันนี้จะช่วยได้เยอะเลยครับ แล้วอย่างพื้นที่ตรงเนี้ยค่ะ เยอะไหมคะที่นกจะมาทำรังอยู่ เยอะมากครับเพราะว่า1แหละมีคอมแอร์นะครับสร้างอุณหภูมิให้นกชอบสร้างรังบริเวณคอมแอร์นะครับตรงนี้ก็มีการคลีนนิ่งแล้วนะครับระดับหนึ่งนะครับก่อนที่จะคลีนนิ่งก็ค่อนข้างเละนะครับมีขี้นกเต็มเลยต้องติดให้ทั้งหมด9ชั้นเลย